ยังไม่จบเลยยังไม่จบอะไร คือไม่เรียน พี่เป็นเปิดเฟซซูเนี่ยตรงหลังจุฬาสามย่านอ่ะถนนตรงนั้นอ่ะพี่จะสร้างสาขาใหม่เพราะหลังนี่ชวนเด็กจุฬามากินเยอะๆมาอะไรยองไปเที่ยวไหนบ้างครับวันนี้ก็ไปสวนสมุนไพรมันเป็นสวนสมุนไพรแห่งแรกของประเทศไทยอ๋อจริงเหรอครับมีส่วนสมุนไพรเอาเองจริงก็ไปมาในตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ไปเลยมาคนละคันไม่ได้ไปนี่